ครับ UCA ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่น่ารู้สำหรับผู้ที่สนใจจะหัดวาดรูปสายมังงะนะครับหนึ่งก็คือการเริ่มวาดจากกระดาษนะครับทุกนักวาดทุกคนเนี่ยก็เริ่มจากการวาดบนกระดาษจริงเนี่ยแหละครับก่อนจะเข้ามาสู่ดิจิตอลเพนติ้งตัวผมเองก็เช่นกันผมก็เริ่มมาจากการวาดบนกระดาษนี่แหละครับแล้วถึงจะหัดมาใช้เมาส์ปากกาทีหลัง เพราะว่าการใช้เมาส์ปากกามันไม่เหมือนกับการวาดบนกระดาษนะครับคือเราต้องแยกประสาทตากับมือแยกจากกันไม่เหมือนกับการเขียนบนกระดาษจะง่ายกว่าข้อ2นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องวาดทุกอย่างการวาดมังงะก็คือการประยุกต์นะครับก็คือเราจะลดทอนรายละเอียดบางส่วนออกไปอย่างเช่นทรงผมนะครับคือเราจะวาดแค่ให้ดูว่ามันเป็นเส้นๆพอไม่จำเป็นต้องวาดแบบทุกเส้นอย่างนี้นะครับข้อ3ก็คือการวาดทุกครั้งเนี่ยสำหรับผู้หัดวาดเนี่ยควรจะวาดเป็นโครงสร้างขึ้นมาก่อนทุกครั้งนะครับอย่าพยายามที่จะคิดและก็วาดออกมาเลยทีเดียวซึ่งจะทำให้ภาพนั้นเบี้ยวครับผมแนะนำว่าควรจะวาดโครงสร้างก่อนเสมอข้อ4ก็คืออย่าอายที่จะใช้ภาพอ้างอิงนะครับคือเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักวาดคนไหนก็ตามเขาก็ใช้ภาพอ้างอิงทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนั่งจินตนาการเองขึ้นมาได้ว่ารูปร่างมันเป็นยังไงเราก็ต้องหาภาพอ้างอิงเพื่อที่จะวาดออกมาได้เหมือนจริงที่สุดคือไม่ถึงกับเหมือนจริงนะครับแต่ว่าคือมันแค่ใกล้เคียงและจะทำให้ภาพที่เราวาดออกมานั้นมันไม่เพี้ยนจากความเป็นจริงมากเกินไปเราจะหาภาพอ้างอิงได้จากไหนก็อย่างเช่นเว็บ Pinterest นะครับกับ Pixiv ซึ่งผมเองก็ใช้ประจำและก็แน่นอนที่สุดก็คือ Google ก็ลองไปใช้ดูครับข้อ5ก็คือสำหรับคนที่สนใจแม้ว่าสายเนี้ยแน่นอนว่าคงต้องชอบดูอนิเมะหรือชอบอ่านการ์ตูนแน่นอนก็ลองไปหาลายเส้นที่ตัวเองชอบสักเรื่องนึงเอาลายเส้นที่เราชอบเนี่ยมาเป็นต้นแบบในการวาดว่าลายเส้นแบบเนี้ยเราอยากวาดแบบนี้เราก็ใช้ลายเส้นแบบเนี้ยลอกออกมาอีกทีหนึ่งเลยส่วนการลอกเนี่ยก็แนะนำว่าลองไปหาซื้อกระดาษลอกลายก็ได้ครับพอเราจะเริ่มเก่งขึ้นแล้วเราก็อาจจะเลิกใช้ลอกลายแล้วก็มาดูเปรียบเทียบแล้วก็วาดจะทำให้พัฒนาตัวเองได้ดีกว่าครับข้อ6ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะดูงานจากมืออาชีพบ่อยๆครับว่าเขาวาดยังไงการลงเส้นตรงไหนมีหนักมีเบาแล้วก็พวกรูปโค้ดต่างๆเลยครับก็ลองไปหาดูแล้วก็ใช้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็ข้อ7ข้อนี้สำคัญที่สุดครับก็คือการฝึกฝนคือไม่ว่าเราจะไปหาความรู้หรือมีความรู้มากแค่ไหนถ้าเราไม่ฝึกมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับก็เหมือนกับการเล่นเกมที่เราเก็บเวลพอเลเวลอัพเราก็จะมีสกิลใหม่ๆก็เช่นการวาดรูปก็เหมือนกันยิ่งคุณวาดประสบการณ์คุณก็เยอะคุณก็มีสกิลมากขึ้นก็สนุกมากขึ้นถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการวาดรูปและนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่ามือใหม่หัดวาดน่าจะรู้ไว้ครับขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมถ้าหากคุณคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ